นได้ข่าวมาว่ายูอ่ะมีคอลเลกชันกระอยู่ในโทรศัพท์เกือบโดนผู้ชายต่อยเป็นเพราะว่ายูปฏิเสธเขารู้สึกว่าอยากเอาคืนมันก็เลยเล่นละครพี่เรากดเข้าไปมันไม่มีคลิปเราเว้ยแต่ว่ามีคลิปผู้หญิงคนอื่นเป็น100 คลิปอะHello and welcome to I Can Teach กูก็ไม่เคยเล่นกีตาร์ไปด้วยยินดีต้อนรับกีตาร์ดีมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นได้ข่าวมาว่ายูอ่ะมีคอลเลกชันกระอยู่ในโทรศัพท์มันเป็นมายังไงทำไมคนหนึ่งมีคอลเลกชันของกระผู้ชายคะคือเรื่องของเรื่องอ่ะมันเป็นเพราะว่ามันชอบมีคนส่งมาให้เราเยอะมากไอ้รูปพวกเนี้ยเธอได้จากไหนทำไมฉันไม่เห็นได้เลยคือแต่ก่อนอะเวลาที่เราคุยกับฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเราก็จะคุยกันใน Snapchat ไงแล้วทีเนี้ยเวลาที่เราแบบคุยกับเขาเราก็แบบอยากจะ communicate เราก็ชอบส่งรูปกันไปกันมาแต่เราไม่ได้ส่งรูปตัวเองอะไรแบบนั้นแต่เขาอะจะชอบแบบพูดเรื่อง dirty talk เข้ามาแล้วก็บางวันก็คือจะส่งมาเลย I'm so horny baby อย่างเงี้ยแบบสุดยอดอะแต่คือทำตัวแปลกๆเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วคือถ้าอีผู้ชายพวกนี้ยังไม่ให้เกียรติไม่ได้แล้วบล็อกเขาเลยไม่ก็คือแคปเธอนี่มันสุดยอดผู้หญิงยุคใหม่จริงๆก็คือแบบรู้สึกว่าไม่ได้เราจะต้องให้เขารู้ว่าแบบอย่ามาทำแบบนี้กับเราเราก็เลยแคปเก็บไว้เป็นอัลบั้มแล้วว่าเวลาที่แบบเขาส่งมาเราก็จะแคปคอลเลกชันของเราให้เขาดูว่าเธอน่ะอยู่ในคอลเลกชันของฉันแล้วเพราะว่าถ้าสุดกล้าที่จะส่งก็ต้องกล้าที่จะรับด้วยว่าถ้าวันหนึ่งภาพมันลีกออกไปก็กระดอเธอและหน้าของเธออยู่ตรงนี้แล้ว conversation หลังจากนั้นมันเป็นยังไงเหมือนกับว่าพอเราแคปเขาแล้วเขายังฮอนนี่อยู่ไหมเขารู้สึกดีรู้สึกแย่รู้สึกอะไรบางคนก็บล็อกไปเลยบางคนก็แบบหายไปเลยซึ่งเรารู้สึกว่าก็ดีเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เคยต้องการที่จะเห็นกันของคุณตั้งแต่แรกเราไม่ได้อยากจะเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะมีการ communicate ที่ดีแต่คุณอยากจะมาส่งถามทำไมอะไรอย่างเงี้ยและถามหน่อยในบรรดารูป100มันมีรูปองศาไหนที่ผู้ชายชอบส่งรูปกันเขามาองศาที่เขาชอบส่งมาที่สุดคือองศานี้รูปนี่คือกล้องนี่คือกล้องนี่คือจูแล้วนี่คือใช่แล้วคือหน้าเขาแล้วก็เห็นซิกแพคแล้วก็จะไปเห็นเป็นฟิลซิกแพคซึ่งแบบว่ามันไม่ได้ดูแบบฮอนนี่มันดูอะไรเข้าใจฟิลป้ามันดูอะไรแต่จะบอกว่านั่นคือแองเกิลที่ดีที่สุดของผู้ชายละเนี่ยอยู่มุมนี้เลยแล้วจะชอบแบบทำหน้าแบบยิ่งฝรั่งเนาะจะชอบแบบมิววิ่งอธิบายมิววิ่งดิคืออันนี้ฉันรู้แล้วแต่ว่าบางคนไม่รู้จักมิววิ่งคืออะไรมิววิ่งคือการที่แบบพวกผู้ชายฝรั่งเขาจะชอบให้เห็นสันกรามหน้าตัวเองแบบช่วงจอไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการชอบแบบอย่างเงี้ยปากนิดนึงเพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยมันชัดคือใครที่เคยโดนส่งภาพพวกนี้มาเยอะๆจะรู้เลยว่านี่คือแทบจะแบบ70-80% ที่จะส่งผู้หญิงสายฝอที่ใครเจอผู้ชายอย่างนี้บ่อยๆมาคอมเมนต์ได้ว่าเป็นท่านี้หรือเปล่ามิววิ่งกับแองเกิลนี้ใช่หรือเปล่าFun factเหตุผลของผู้ชายที่ชอบส่งรูปปิกาจูของตัวเองให้ผู้หญิงดูนั้นมี2ปัจจัยหลักจากการสำรวจผู้ชายจำนวน 1,087 คนนักวิจัยค้นพบว่าผู้ชายมักจะประเมินความสนใจต่อรูปเปลือยของอีกฝ่ายจากความต้องการของตนเองที่มีต่อผู้หญิงเลยทำให้คิดว่าผู้หญิงก็อยากได้รับรูปเหล่านั้นด้วยเช่นกันหรืออีกกรณีหนึ่งผู้ชายมีอาการ exhibitionist tendencies หรือโรคชอบโชว์พวกเขาจะได้รับความสนองทางอารมณ์จากการได้รับรู้ว่าอวัยวะเพศของตัวเองสามารถทำให้เกิด reaction จากอีกฝ่ายได้แม้ว่าจะเป็นการตกใจหรือรังเกียจก็ตามล้วนทำให้พวกเขารู้สึกดีนั่นเองค่ะเห็นว่ากีตาร์เกือบโดนผู้ชายต่อยเป็นเพราะว่ายูปฏิเสธเขาคือตอนนั้นเป็นช่วงเวลาตี 3 ตี 4ของสมัยที่ไออยู่ลอนดอนแล้วทีเนี้ยไอแบบไปเที่ยวเสร็จเลิกขับทุกอย่างก็แบบเหมือนกันจะกลับบ้านกับเพื่อนทีนี้มันก็มีแก๊งผู้ชายกลุ่มหนึ่งประมาณ 3-4 คนมันก็เห็นว่าเรา2คนเดินมาแล้วผู้หญิงเรา2คนใช่เป็นคือผู้หญิงกำลังที่จะกลับบ้านอะไรเงี้ยทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็เดินมาหาไอแล้วก็บอกว่ายูน่ารักจังเลยขอเบอร์หน่อยไอก็บอกว่าไม่ sorry แล้วไอก็เดินเลยไอไม่พูดอะไรต่อไม่ได้ปฏิเสธเยอะอะไรทีนี้เขาก็แบบตะโกนมาว่ายูไม่ได้สวยขนาดนั้นจังหวะนั้นเริ่มรู้สึกว่าอยากเอาคืนมันแล้วก็เลยเล่นละครอ้าวมีละครด้วยทุกคนเป็นเล่นละครฟีลแบบว่าร้องไห้บอกว่าเธอรู้ไหมตอนที่ฉันอยู่ประเทศฉันก็ไม่ใช่บิวตี้สแตนดาร์ดของประเทศฉันอยู่แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ฉันก็ต้องแบบโดนแบบผู้ชายมาพูดอย่างเงี้ยเธอรู้ไหมว่าทำให้ฉันรู้สึกอินซิเคียวขนาดไหนแล้วฉันแค่กำลังจะกลับบ้านฉันผิดอะไรเงี้ยยิ่งใหญ่มาก
โอเคจนกระทั่งเพื่อนที่มาด้วยกันอะตกใจเหมือนกันว่ากูเป็นไร แต่ว่าอีผู้ชายคนนั้นคือทำตัวไม่ถูกแล้วแบบเพื่อนมันก็เริ่มด่ามันว่าแบบเฮ้ยแบบมึงไปขอโทษเขาแบบว่าแบบแค่ไปขอโทษผู้ชายคนนั้นก็แบบไม่อยากขอโทษเราก็เลยแบบอีโก้เริ่มหนักแล้วทีนี้เพื่อนกดดันด้วยละใช่แล้วเราก็เลยเดินไปอยู่อีกมุมนึงแล้วทีเนี้ยเพื่อนนางก็เดินมาแล้วก็พยายามมาปลอบเราแล้วคนตรงนั้นอะเริ่มเห็นละเริ่มมุงเราก็แบบฟีลร้องต่อไม่ได้แล้วมันมาขนาดนี้ใช่มันไปหยุดมันแปลกไงมันต้องไปให้สุดมาขนาดนี้แล้วจนกระทั่งสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็มาขอโทษเราก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉันอะก็ไม่ได้อยากที่จะเอาคำพูดคนอื่นมาใส่ใจแต่เนี่ยฉันก็ไม่เข้าใจว่าฉันผิดอะไรที่ต้องมาโดนว่าแบบนี้แล้วสุดท้ายผู้ชายแก๊งนั้นก็แบบรีบกลับเลยหลังจากนั้นก็ขอโทษเสร็จเราก็เลยเดินแล้วเราก็เชิดแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยโทรดีลกับผู้ชายอีกคนนึงให้ช่วยเรียกแก๊ปให้หน่อย ไม่ธรรมดาจริงๆแต่ชอบอย่างหนึ่งนะรู้ไหมไอ้ผู้ชายคนนั้นอะวันนั้นอะมันได้เรียนเลสเซ่นใช่ป่ะคือผู้ชายคนนั้นอะสิ่งที่เกิดขึ้นนะง่ายๆเลยอีโก้มันพังใช่อยู่มาเขามาทักอยู่แล้วอยู่ปฏิเสธเขาเลยไม่รู้จะทำอะไรกับตัวเองเพราะกูโดนปฏิเสธกูเลยต้องด่าอีนี่ว่าไม่สวยแล้วฉันรู้สึกว่าอันนี้จะทำให้เขาไม่อยากทำอย่างนี้ต่อไปก็ได้เพราะรู้สึกว่าว่ะแล้วทำไมกูไปด่าผู้หญิงวะที่ปฏิเสธกูอย่างเงี้ยใช่แล้วจังหวะนั้นอะคือก็ไม่รู้ตัวเองคิดได้ไงเหมือนกันนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเมาด้วยมั้งเรารู้สึกว่าแบบตัดสินใจไม่ผิดจริงเห็นด้วยเพราะวันนี้มีเรื่องเล่าใน TikTok มรสุมจากฝั่งฝรั่งไม่พอนะคะตอนนี้เรามีเรื่องของเกือบมั่นแต่บ่ได้มั่นเกิดอีหยังกันเลยขึ้นกีตาร์คือมันไม่ได้เชิงว่าแบบเราจะ really ที่จะมั่นกัน 100% อะแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ intense มากที่แบบว่าทั้งพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายอะคือรู้จักกันแล้วเราบินไปฝรั่งเศสแล้วก็ไปเจอกับพ่อแม่เขา spend time เขาคุยไว้เลยว่าแบบนี่แหละคือแบบลูกสะใภ้ตอนนั้นเราตื่นเต้นมากเลยนะแต่ว่าเฮ้ยเราเพิ่งอายุเท่านี้เองจะเป็นลูกสะใภ้ใครแต่ว่าอะไรก็ตามตั้งจังหวะนั้นอะเราก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่เราจริงจังด้วยแต่ว่าเหมือนสุดท้ายอะความสัมพันธ์มันก็ไปกันไม่รอดตอนแรกเราก็คิดว่ามันเป็นเพราะเราหรือเปล่าประเด็นเนี่ยไอ้ผู้ชายคนนี้เราก็คบกันมาเขาไม่ใช่สเปคไอขอกล้าพูดคำนี้เลยว่าสเปคในทาง physical ใช่ไหม no เลยไม่ใช่แบบซีโร่คือเขาตามจีบเราแล้วเขาก็โชว์ความดีเราก็เลยตัดสินใจที่จะคบกับผู้ชายคนนี้มาระยะหนึ่งจนกระทั่งเหมือนช่วงพีเรียดก่อนที่จะเลิกกันอ่ะเขาพูดกับเราว่าเขาอ่ะรักเราน้อยลงแล้วไออ่ะก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไอบอกว่ามนุษย์เราทุกวันน่ะเราไม่ได้จะรักกันเท่าเดิมทุกวันแต่ถ้าอย่างน้อยเรายังผูกพันแล้วเรายังอยากมีกันอยู่เราสามารถไฟท์กับความสัมพันธ์ได้เพราะว่าแบบคือลองคิดดูว่าคนเราคบกันมา10 ปีอะแม่พ่อเราอะมันก็มีจังหวะที่แบบเบื่อบ้างแต่ถ้ายูคิดว่ายูยังผูกพันแล้วยูอยากที่จะไปต่อ work it อะมันก็น่าจะโอเคหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้คิดแบบเดียวกันคือเขาบอกเขารักเราน้อยลงแล้วเขาก็ไม่พยายามกับความสัมพันธ์อีกเลยแต่ไม่บอกเลิกเราใจฉันสลายอะใช่ฟังคำนั้นน่ะคือแล้วฉันรู้สึกว่าบางทีมันยากนะเพราะไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับผู้หญิงกับผู้ชายด้วยก็ได้แบบวันนึงคนที่เรารักก็บอกแล้วว่าเรารู้สึกน้อยลงอะมันเหมือนกับมันทำอะไรได้วะใช่จนกระทั่งมันมีพีเรียดที่เราเริ่มห่างกันจากที่ปกติเราไปไหนมาไหนด้วยกันอะเราก็เลยตัดสินใจแยกกันอยู่แล้วเขาก็อยากที่จะไปเที่ยวกับครอบครัวที่ภูเก็ตก็คือไปกับแค่พี่สาวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจุดสุดท้ายอะที่เรารู้สึกว่ามันไม่เวิร์คคือตอนที่เขากลับมามันมีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงอะมาถ่ายกับเขาลงสตอรี่ถ่ายเหมือนแบบฟีลแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนัวกับเขานิดนึงแล้วเราเห็นทีนี้เราก็เลยถามเขาเฉยๆเล่นๆว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นผู้หญิงของเพื่อนเขาเราก็เลยตัดสินใจที่จะกดเข้าไปดูใน IG ผู้หญิงคนนี้แล้วเห็นว่าทำไมแฟนเราอ่ะกดไลค์ผู้หญิงคนนี้มานานมากแล้วนี่ก็เลยเริ่มสงสัยก็เลยแบบตอนนั้นแค่แรกแต่ก็หาข้ออ้างให้ตัวเองอยู่จนกระทั่งแบบเรากลับมาอยู่ที่แบบกรุงเทพเขามากรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าอีกไม่นานเขาจะติดต่อเรามาเพื่อที่จะบอกเรื่องเราแน่นอนจังหวะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบโอเคไม่เป็นไรพอตอนที่มาคุยกันอะไรทุกอย่างเนี้ยเราก็เลิกกันได้ดีแล้วถามเขาว่า make sure แล้วใช่ไหมว่าจะเลิกกันจริงๆจะไม่สู้แล้วทั้งที่เราอ่ะก็รู้สึกอยากสู้ไปกับเขานะแต่เขาก็บอกว่าเขามั่นใจแล้วจนกระทั่งแบบหลังจากนั้นไม่ถึง1 อาทิตย์เราบินไปญี่ปุ่นเขาอ่ะบินไปมาเลเซียแล้วเราก็โอเคต่างฝ่ายต่างไปฮีลลิ่งแหละแต่เราก็เห็นว่าเขาไม่ค่อยลงสตอรี่อะไรเลยเราเลยตัดสินใจแบบด้วยเซนส์ของผู้หญิงอ่ะก็เลยเอา IG อ่ะไปดู IG สตอรี่ผู้หญิงคนนั้นฉันก็เหมือนเธอเลยฉันคิดเหมือนเธอเลยถ้าเกิดผู้ชายไม่ลงอ่ะกูจะไปดูผู้หญิงใช่ที่มันเอะใจอ่ะไปดูเพื่อความชัวร์ใช่แล้วทีเนี้ยทั้ง2 คนอ่ะลงสตอรี่ที่แบบไม่เหมือนกันเว้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไมเซนส์เราบอกว่ามันคือที่เดียวกันวะเข้าใจปะเราก็เลยลองไปซูมดูสตอรี่ของผู้ชายเราเห็นแบบตรงที่วางแก้วอ่ะคิดดูฉันแบบเฮ้ยคนยอดนักสืบอ่ะฉันเข้าใจเลยฉันไปซูมดูตรงที่วางแก้วใช่ปะแล้วฉันก็เห็นชื่อโรงแรมฉันก็เลยเอาไปเซิร์ชแล้วฉันก็เช็คซูม
ขนาดไหนแล้วฉันก็ไปเช็คจนกระทั่งฉันเห็นว่ามันคือโลเคชั่นเดียวกันแล้วเขาโกหกแม่เราโกหกพ่อเราโกหกครอบครัวเขาทุกคนว่าเขาไปคนเดียวทีนี้พอเราจับได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามาให้ข้ออ้างไอ้ว่าไงรู้ป่ะอยู่เซอร์ไพรส์มากผู้ชายก็เลยทักเรามาบอกว่าฉันไม่ได้นอกใจเธอนะที่ผู้หญิงคนนั้นไปกับฉันน่ะเพราะว่าฉันป่วยแล้วผู้หญิงอะทำงานเป็นพยาบาลThe fucking audacity ที่มึงบอกว่าพยาบาลบินไปมาเลเซียกับมึงเนี่ยกูโกรธแทนเลยเนี่ยมึงคิดอะไรอย่างอื่นไม่ได้หรือว่ามึงยอมรับมาโง่ๆแบบให้กูโกรธสักนิดนึงคือฉันรู้สึกว่าฉันบอกเลยนะมันมีคนที่ทำผิดพลาดเยอะตัวฉันเคยทำผิดพลาดคือเคยเจอหลายคนที่ทำผิดพลาดอะพอมึงผิดแล้วอะแล้วคือบางทีมันไม่ใช่โมเมนต์ของยูที่จะโกรธคือเราไม่มีโอกาสได้เฟลได้แบบอย่างน้อยๆกูเสียใจให้มึงดูได้ไหมเพราะว่านั่นคือ my rights right now เพราะมึงทำให้กู disappoint น่ะแต่แบบผู้ชายบางคนพอเราจับได้ว่าเฮ้ยมึงไปคุยกับใครมาทำเป็นเล่นโกรธหรอใช่แบบมึงเล่นอะไร มึงจะโกรธทำไมคนโกรธคือกูไม่ใช่มึงโคตรโกรธเลยอะไรแบบเนี้ยจริงแล้วฮีบอกว่าอะไรรู้ป่ะฮีบอกว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะพยายามที่จะมีอะไรกับฮีแต่ฮีอ่ะพยายามอะไรแต่ฮีปฏิเสธแบบฮีมากแล้วเราก็แบบเอาเหอะแล้วเราก็บอกว่าไม่ต้องมาอธิบายอะไรกับฉันคือฉันไม่ได้จะแบบสนใจฉันตัดใจจากเธอไม่ได้แล้วอยากให้เรากลับไปด้วยแล้วบอกว่าโอ้ย oh my god อะไรอ่ะไอไม่ใช่พยาบาลไออาจจะไม่กลับไปหรอกไอดูแลอยู่ไม่ได้อยากรู้ว่ายูมีประสบการณ์เจอผู้ชายท็อกซิกเยอะไหมเหมือนกับพวกเรื่องการนอกใจอย่างเงี้ยนี่เป็นครั้งที่2ได้ดีแล้วหรือเป็นคนเดิมหรือเป็นยังไงคือเอาจริงๆเรามีประสบการณ์เรื่องการโดนนอกใจบ่อยคืออยากรู้ว่าพอเราเจอผู้ชายแบบเนี้ยคิดว่ามีจุดไหนที่มันมีจุดเปลี่ยนไหมหรือว่าเราเจออย่างนี้บ่อยแค่ไหนหรือเรา reflect อะไรได้บ้างเราอะตอนแรกเราไม่รู้สึกหรอกว่ามันบ่อยแค่ไหนอะเราเริ่มรู้สึกตัวเองดีไม่พอตลอดเลยอะแบบมันก็เลยทำให้เราไม่ได้คิดจะโทษเขาแต่ก็มา reflect ที่ตัวเองว่าทำไมเราถึงที่จะเลือกแต่ผู้ชายประเภทนี้มาในชีวิตทั้งนั้นที่จริงๆแล้วอะมันก็อาจจะมีไซน์บางอย่างมาตั้งแต่แรกมันมีความสัมพันธ์ครั้งนึงถ้าจะให้เล่าให้ฟังที่มันแบบท็อกซิกสำหรับเรามากๆนะคือหลังจากที่เลิกกับแฟนที่จริงจังคนเนี้ยเราก็ได้แบบไปลองเดทกับเพื่อนคนนึงที่ค่อนข้างแบบเกือบจะคบเป็นแฟนแล้วที่เราไม่นับเขาว่าเป็นแฟนเพราะว่าเขาไม่เคยขอเราก็เลยไม่นับเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีคนนึงแต่ว่าจุดหนึ่งที่มันเป็นไซน์ที่ red flag มากคือเขาอะ follow กับผู้หญิงใน IG อะประมาณแบบ 2-3,000 คนคือไอไม่ได้ว่านะคือแต่ 2-3,000 ก็เยอะอยู่นะแต่ว่าไอก็แค่รู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วผู้หญิงอะประมาณแบบ 80% ของตรงนั้นซึ่งเราก็ถามเขาว่าทำไมมันถึงเยอะขนาดนั้นเขาก็บอกว่าเพราะว่าเขาอะทำงานเขาเป็น conciergeโอเคประมาณนั้นเป็นคนจัดแจงพูดง่ายๆเป็นคนจัดแจงนู่นนี่นั่นเขาก็เลยต้องมีคอนเนคชั่นผู้หญิงเยอะเราก็รู้สึกว่าโอเคไม่ไม่เราก็เข้าใจเราก็เลยโอเคลองทำความรู้จักที่ personality เขาไปก่อนโอเคแต่จุดที่มันพีคอะคือจังหวะที่อยู่ด้วยกัน2คนไม่มีปัญหาแต่พอไปอยู่ต่อหน้าเพื่อนเขาอะเขาเริ่มโชว์ทัศนคติบงออกมาเพื่อนเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ประเภทที่ว่าเวลาที่คบกันกับการเป็นแฟนแล้วเนี่ยสามารถมีอะไรกับคนอื่นได้แต่ว่าส่วนใหญ่ในการ conversation ตรงนั้นเนี่ยผู้ชายก็พูดว่าแต่ฉันก็ไม่แฮปปี้ที่จะให้ผู้หญิงไปมีคนอื่นแต่ตัวเองอะรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ชายฉันอะไม่สามารถที่จะแบบว่าควบคุมตรงนั้นได้คือประเด็นอะพอเขาเริ่มพูดอันนั้นอะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรมันคือไลฟ์สไตล์ของคู่นั้นใช่ปะแต่ว่าคนของเราอะดันแบบรู้สึกเห็นด้วยกับสิ่งนั้นแล้วก็พูดกับเราประมาณว่าทุกคนตรงนั้นอะนะลุมพูดกับเราว่าเพราะว่าเราอะยังเด็กเราก็เลยมีความคิดนี้คิดว่าแบบการที่คนอื่นมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นมีไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ซึ่งเราบอกว่าเราไม่จัดคือเราคิดว่าต่อให้เราจะโตกว่านี้เราก็ยังจะไม่คิดแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่แฟร์สำหรับเราแหละแต่จุดพีคของความสัมพันธ์คือวันหนึ่งเราอาจจะแบบมีอะไรกันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบแพนิคในเรื่องของการแบบถ่ายวิดีโอมากๆเรากลัวว่ามันจะมีคนถ่ายวิดีโอเราหรือเปล่ายิ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์ period in the beginning อะเราจะค่อนข้างระแวงเราจะชอบให้ผู้ชายเอาโทรศัพท์ไว้ไกลๆตัวเพราะเราต้อง protect ตัวเองพอเรากำลังมีเซ็กกันใช่ไหมคะแล้วเราอยู่ในจังหวะที่แบบหันหลังอะเราก็รู้สึกว่าเรากลัวว่ามันถ่ายอะไรหรือเปล่าถ่ายอะไรหรือเปล่าแล้วพอมันมีอะไรกันเสร็จเราก็เลยตัดสินใจก็เป็นกวางเหลียวหลังเราถามเขาเว้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงกุกกักตรงหัวเตียงจนกระทั่งพอเขาออกมาจากห้องน้ำเราก็เลยถามเขาว่าขอโทษนะแบบขอโทษจริงๆแต่ว่าเธอได้ถ่ายคลิปฉันไหมแล้วผู้ชายก็บอกว่าไม่ได้ถ่ายแต่ทีนี้เราก็รู้สึกว่าไม่ชัวร์โอเคแล้วเราเคยมีประสบการณ์ไม่รอดอะไรอย่างนี้มันยากนะที่จะอยู่ใน situation อย่างนี้มันไม่ได้ง่ายนะมันไม่ได้รู้สึกดีนะมันแค่แบบเป็นความแบบ
ไม่มีใครอยากถามหรอกเว้ยไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราไม่เชื่อใจหรอกแต่ว่าเราเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนครั้งนึงแล้วตอนนั้นเราจับได้เราก็เลยลบออกทันในเรื่องของผู้ชายเพราะงั้นอ่ะมันไม่มีผ่านคอนเซนต์เรารู้สึกว่าถ้าจะเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นอ่ะก็ต้องถามคอนเซนต์ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าแบบถ้าจะถ่ายเขาต้องถามคอนเซนต์เราก่อนอยู่แล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่างั้นขอดูโทรศัพท์ได้ไหมเขาก็เหมือนเปิดแกลเลอรี่อ่ะให้เราดูเว้ยก็ยังไม่มีเราก็เลยบอกว่างั้นขอดู recently delete ได้ไหมแล้วลบไปแล้วมันก็ยังไม่มีแต่บังเอิญตาเราเหลือบไปเห็นตรง hidden gallery เป็นเหมือนอัลบั้มลับซึ่งมันมีในทุกคนนะคะใครมี iPhone อย่างเงี้ยมันจะมีอัลบั้มลับที่สามารถถ่ายได้เลยซึ่งมันต้องใช้สแกนหน้าที่จะเข้าไปแล้วเราอ่ะก็เลยตัดสินใจที่ขอกดเข้าไปดูซึ่งเขาถามเราว่า are you sure เฮ้ยถ้าผู้ชายถามอย่างเงี้ยฉันจะอึ้งนิดนึงแล้วจะแบบก็ต้องไปต่ออ่ะเราแบบไม่ได้อ่ะคือเราไม่กลัวอะไรแล้วสิ่งที่กลัวตอนเนี้ยคือกลัวมีคลิปตัวเองอยู่ในตรงนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าช่างแม่งถ้ามันจะทะเลาะกันก็ให้มันทะเลาะที่เรากดเข้าไปมันไม่มีคลิปเราเว้ยแต่ว่ามีคลิปผู้หญิงคนอื่นเป็น100 คลิปอะ100 คลิปผู้หญิงคนอื่น I serious ว่ามันมากกว่า100 คลิปด้วยจังหวะนั้นนะสิ่งแรกที่ไอคิดคือแล้วมันพาวหรือมันไม่พาวผู้ชายอะฟีลเป็นยังไงฟีลมันช็อกเว้ยแล้วบอกว่าฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมถ้าเธอจะรู้สึกแย่แบบก็ต้องเพราะว่าเธออยากดูเองเขาบอกว่าฉันไม่โกรธเพราะว่าฉันเข้าใจว่าคนเรามีประวัติได้โอเคอันนี้เขาทำก่อนเราใช่ถ้าสมมติว่าเคยมีอะไรกับผู้หญิงคนไหนมาก่อนนะมันเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าฉันขอถามหน่อยว่าถ้าเราคบกันจริงจังตอนนี้แล้วเธอจะลบให้ฉันได้ไหมซึ่งผู้ชายบอกว่าเรายังไม่ได้คบกันนานพอที่จะลบออกซึ่งโอเคเราก็หยุด conversation นี้ก่อนเพราะเรารู้สึกว่าหลังจากนี้ไปมาจะทะเลาะแล้วเราก็เลยขอเบรกแล้วก็ไปนั่งคิดประมาณ1-2 วันโคตรโตเลยอ่ะอันนี้ความโตมากคือได้กับป่าดิคุณแบบ really คือไอ้รู้สึกว่ามันต้องคิดไว้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟอะเราไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ความสัมพันธ์มันเพิ่งมาประมาณ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยเราก็เลยไปนั่งคิดแต่เราก็ถามตัวเองแล้วว่าเราไม่สามารถอยู่ใน relationship ที่เขายังมีคลิปผู้หญิงคนอื่นในมือถือได้จริงๆไอ้ก็เลยตัดสินใจแบบคุยกันทั้งคู่แหละว่าอาจจะแบบเลิกคบกันนะให้มันจบแค่นี้เขาก็ยังบอกว่าเหมือนส่งท้ายกับเราว่าเดี๋ยววันนึงอะยูจะแบบยูคงไม่ได้เจอคบใครได้นานหรอกเพราะว่ายูอะเป็นอย่างนี้คือยูแบบยังเด็กยูก็เลยจะเป็นอย่างนี้ถ้ายูคิดแบบนี้ต่อไปยูจะอยู่กับใครได้ไม่นานแล้วสิ่งที่พีคคืออะไรรู้ป่ะหลังจากที่ไอเลิกกับผู้ชายคนนี้ชีอะไปคบกับเพื่อนสนิทดีที่รู้เรื่องราวทั้งหมดดีที่ผ่านมา Are you fucking for real ใช่แล้วเพื่อนสนิทเอาอะเคยมีอะไรกับเพื่อนของผู้ชายคนนี้ที่เป็นเพื่อนสนิทกับผู้ชายคนนี้เหมือนกันแต่สถานการณ์นี้คือไม่บอกเราด้วยซ้ำให้เรามารู้เองอะผ่านการลงสตอรี่ Happy Birthday กันแบบ My Love อะเรามันรู้เองผู้หญิงคนนี้ไม่ได้บอกเราเพื่อนไม่บอกเราผู้ชายไม่บอกเราแล้วมันไม่ nice มัน break the girl code มาคือฉันเข้าใจนะสมมติว่า best friend ของติช่าจะเลิกกับแฟนใช่ไหมแล้วเขากลายเป็นคู่รักแบบที่แท้ทรูของกันเราไม่ได้อยาก stop นะแต่มึงแค่ดูเวลาหน่อยใช่หรือไม่ก็บอกเราหน่อยหรือบอกเราหน่อยหรือ communicate กับเราหน่อยเผื่อเรามีเข้าใจได้ถ้าเกิดยุงไปแอบคบกันอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันโดนหักหลังอะแบบช่วยไม่ได้อะมันก็รู้สึกเหมือนว่าแล้วมึงเป็นเพื่อนกูที่คอยจะบอกความจริงคือนี่คือฐานะเพื่อนของกันที่เราให้กันได้คือความจริงใจและความใส่ใจกันถ้าเกิดเธอรู้ว่ามันจะทำให้ฉันเฮิร์ตอะทำไมมึงยังไปทำณตอนเนี้ยเวลา timing อะมีส่วนแล้วไปแอบคบกันทีหลังอะจะให้อีกคนนึงไม่รู้สึกโดนหักหลังได้ไงวะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเลยที่เราเดทจริงจังจนเราโสดมา2 ปีเพราะว่าไม่ใช่เพราะเรากลัวความรักหรือมี trust issue นะแต่เราแค่รู้สึกว่าต่อไปเนี้ยถ้าเห็นสัญญาณอะไรที่มันเป็นสัญญาณน่ากลัวเราก็คงจะไม่ต้องรอดูภาพรวมให้มันนานกว่านี้แล้วแบบเหมือนดูแค่ภาพเนี้ยถ้ายูแบบมันไม่ต้องไปต่อมันไม่ต้องพยายามจะรู้กว่านี้แล้วที่ทำกูนี่มันก็ disrespect กูเต็มที่แล้วเนี่ยถูกโอเคอะสุดท้ายแล้วนะคะอยากให้ฝากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ท็อกซิกหรือมีอะไรพูดกับสาวๆแล้วก็ฝากผลงานได้เลยค่ะโอเคคือในคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ท็อกซิกนะคะแต่อยากให้ทุกคนรักตัวเองมากๆดีกว่าคือเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งอะต่อให้ใครจะไม่รักเราหรือใครจะไม่ให้คุณค่าในตัวเราอย่าลืมว่าเราอยู่ตัวเองมาตั้งแต่วันแรกของชีวิตจนถึงวันนี้ยูควร proud และภูมิใจในตัวเองมากๆยูสมควรได้รับความรักที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นน่ะอย่าเอาตัวเองไปแบบลดค่าตัวเองขนาดนั้นความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นแค่ปีนึงหรือบางคนนานถึง5 ปีแต่ยูอย่าลืมว่ายูมีชีวิตอาจจะสักแบบ20 ปี30 ปีอันนี้คือมันนานมากกว่าที่อยู่กับผู้ชายคนนั้นเพราะฉะนั้นเอาตัวเองไปเจออะไรที่ดีเถอะนะประมาณนั้นค่ะแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะคะตอนนี้ต้ากำลังถ่ายรายการอยู่ที่รายการมงลงไม้นะคะทุกคนตอนนี้ใกล้จะถึงรอบไฟนอลแล้วมาดูกันนะคะว่าต้าจะสามารถคว้ามงมาได้หรือเปล่านะคะฝากเชียร์ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามนะคะ
โซเชียลมีเดียต่างๆที่เราขึ้นให้ตรงนี้ของเขาเลยนะคะมีหรือพูดมาด้วยมี IG TikTok อะไรบ้างมี IG TikTok นะคะพิมพ์ไปว่ากีตาริมาไม่ว่าจะโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไหนนะคะก็พิมพ์ชื่อนี้แล้วก็จะเจอต้าทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่มาแชร์ขอบคุณค่ะใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะหรือมีอะไรเรื่องราวผู้หญิง Girl Talk เยอะมากนะฝากคอมเมนต์ด้วยมันมีกำลังใจให้คือเป็นกำลังใจให้ช่องเราทุกคนกด subscribe เถอะถ้าเกิดดูมาแล้วชอบกด subscribe หน่อยมันช่วยช่องเรามากไปกดติดตามแขกรับเชิญของเราคอมเมนต์ subscribe ไลค์แล้วก็แชร์เยอะๆนะคะเจอกัน next time byeสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with Confidence จะสนุกมากเลยอะแบบว่าเป็นรายการแรกเลยนะต้องไม่เคยเป็นรายการไหนเลยอะจริงแล้วคืออยากมามากแล้วคือน่าดูตั้งแต่แบบ EP แรกๆนะ I Kanticha แบบว่า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ